แฟนฟิกปอดจ้านเรื่องไทม์เลสรักข้ามเวลาเกิดจากจินตนาการของผู้เขียนไม่สามารถนำไปใช้อ้างอิงจากโลกในปัจจุบันได้มีการสร้างดาวและโลกที่ไม่มีอยู่จริงขึ้นมาโปรดใช้วิจารณญาณในการปอดจ้านเรื่องไทม์เลสรักข้ามเวลาตอนที่4ความรู้สึกที่ได้รับจากเขาบนเตียงนอนนุ่มชายร่างบางกำลังหลับสนิทลมเย็นเยือกพัดเข้ามาทางประตูระเบียงห้องที่เปิดทิ้งเอาไว้ผ้าม่านพลิ้วไหวไปตามลมที่พัดเข้ามาพีทรู้สึกหนาวเขาค่อยๆลืมตาขึ้นมาแล้วหันไปมองทางประตูระเบียงเมื่อเห็นว่ามีลมพัดเข้ามาจึงนึกเอะใจว่าใครกันที่มาเปิดประตูระเบียงในห้องนอนเขาร่างบางลุกขึ้นช้าๆเขานั่งมองไปที่ระเบียงอยู่สักพักตอนที่ผ้าม่านพลิ้วไหวมีบางช่วงที่ชายร่างสูงหนาปรากฏอยู่ตรงริมระเบียงเขาคือใครกันนะพีทค่อยๆลุกยืนเขาเดินไปที่ระเบียงด้วยใจที่เต้นแรงทำไมคนนั้นถึงได้คล้ายคนที่มาโผล่ตรงหน้าเขาที่สิงคโปร์เลยล่ะนั่นใครครับพีทเอ่ยและชายคนนั้นก็หันมาเขายิ้มหวานส่งมาให้คนอะไรทำไมน่ารักจังแต่พอมาคิดอีกทีเขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ได้แล้วครับพีทเดินออกมาหาชายคนนั้นด้วยความแปลกใจแต่ก็ต้องขนลุกไปทั้งตัวเพราะอากาศด้านนอกในตอนนี้มันหนาวมากผมมาหาคุณมาหาผมงั้นเหรอครับชายตรงหน้าส่งยิ้มมาให้แทนคำตอบนี่เราไปรู้จักกันตั้งแต่ตอนไหนคุณมาหาผมทำไมเพราะมีแค่คุณคนเดียวที่เห็นผมหมายความว่าไงนี่คุณเป็นผีเหรอจะมีอะไรอีกที่เป็นไปได้ชายคนนี้โผล่มาตรงหน้าผีที่ระเบียงตอนอยู่ที่สิงคโปร์และมาหาเขาที่ระเบียงตอนอยู่ไทยแบบนี้ผีแน่ๆจะเป็นอะไรไปได้นอกจากผีผมไม่มีที่ไปถ้าอยู่กับคุณจะได้ไหมสายตาของเขาแอบขอร้องนิดๆอยู่กับผมเหรอพีทชี้มาที่ตัวเองใช่เขาพยักหน้าคนกับผีจะอยู่ด้วยกันได้ยังไงที่พูดแบบนั้นเพราะพีทเข้าใจว่าอีกฝ่ายเป็นผีผมจะอยู่เงียบๆจะไม่รบกวนคุณเด็ดขาดถ้างั้นให้อยู่ก็ได้มั้งขอบคุณนะครับเฮ้ยเดี๋ยวสิคือว่าฉันยังพีทลืมตาตื่นขึ้นมาเขามองเห็นเพดานห้องเหมือนตอนก่อนที่จะหลับทำให้รู้ว่าที่แท้ก็ฝันแต่การที่ฝันแบบนี้แล้วพีทจะชอบชายคนนั้นขนาดไหนกันนะเขานึกขำให้ตัวเองคงจะชอบผู้ชายคนนั้นมากแน่ๆถึงได้ฝันแบบนี้ว่าแล้วก็รู้สึกหิวพีทจึงลุกไปหาอะไรกินไม่รู้ว่าเติ้ลทำอะไรเอาไว้ให้ในขณะที่พีทกำลังเดินไปที่ประตูห้องประตูระเบียงดันเปิดอยู่จริงๆและมีใครคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนในฝันเวลาผ่านไปตอนนี้ก็ดึกมากแล้วพีทกินข้าวอาบน้ำแล้วก็มานอนอ่านนิยายรักโรแมนติกที่เขาติดอยู่ในช่วงนี้คือเรื่องรักข้ามเวลาที่พระเอกของเรื่องเดินทางข้ามเวลามาตามหาคนรักในอดีตกว่าจะตามหาคนรักเจอกว่าจะได้สร้างสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมาใหม่อีกครั้งมันก็มีอุปสรรคต่างๆเข้ามาขวางกั้นอยู่เรื่อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาก็ได้ครองคู่กันได้รักกันแล้วเราจะเจอผู้ชายแบบนั้นบ้างไหมนะพอคิดก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะเจอคนแบบนั้นโดยเฉพาะกับตัวเขาที่ก็เป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงแต่ก็ยังหวังว่าจะมีผู้ชายสักคนที่มารักเขาเหมือนในนิยายพีทวางมือถือลงข้างตัวพร้อมนอนคิดว่าหากเรื่องที่ฝันเมื่อกี้เป็นความจริงก็คงจะดีเพราะเขายินดีให้อีกฝ่ายอยู่ด้วยความเต็มใจผมจะให้คุณมานอนข้างๆผมเลยล่ะ พอพูดแล้วก็เขินจนต้องดึงผ้าห่มขึ้นมาปิดหน้าดีดขาไปมาหมุนตัวกลิ้งไปบนที่นอนกลางดึกวันนี้อากาศค่อนข้างหนาวพีทก็เลยปิดแอร์นอนเปิดแค่พัดลมแต่ทว่าประตูตรงระเบียงกลับถูกเปิดออกกว้างลมเย็นด้านนอกพัดเข้ามาเป็นระยะทำให้ร่างบางที่นอนอยู่บนเตียงขดตัวหนาวสั่นชายร่างสูงเดินเข้ามาทางประตูระเบียงเขาเอียงศีรษะมองดูคนที่นอนหนาวสั่นบนเตียงเล็กน้อยเหมือนกับว่ากำลังสงสัยว่าทำไมร่างบางถึงนอนแบบนั้นก่อนจะขยับเท้าก้าวขึ้นไปนอนบนเตียงแล้วนอนตะแคงราบกับด้านหลังของร่างบางจากนั้นค่อยๆสอดแขนของตนเข้าไปที่เอวคอร์ดแล้วกอดร่างบางเอาไว้แน่นผมจะให้ความอบอุ่นแก่คุณเองครับเขาเอ่ยที่ข้างหูบางเบา
ก่อนจะทิ้งหัววางลงบนหมอนและกระชับกอดให้แน่นขึ้นเพื่อให้ร่างบางได้รับไออุ่นจากแผงอกอันแข็งแกร่งของเขาพีทขยับตัวเล็กน้อยพร้อมกับสีหน้าท่าทางที่บอกได้ว่าตอนนี้เขากำลังอุ่นขึ้นไม่หนาวเหมือนเวลาผ่านไปจนเช้าแสงแดดสาดส่องลอดผ้าม่านระเบียงเข้ามากระทบกับม่านตาของคนที่กำลังหลับทำให้ต้องลืมตาตื่นเพื่อมองดูแสงที่ส่องเข้ามาในห้องของเขาและทำให้ได้เห็นว่าประตูตรงระเบียงถูกเปิดเอาไว้เมื่อลมพัดเข้ามาผ้าม่านก็เลยพลิ้วไหวทำให้แสงแดดสาดส่องเข้ามาได้แต่ที่น่าแปลกก็คือใครเป็นคนเปิดมัน